วัสดีครับสวัสดีค่ะมาพบกับรอบวันทันเหตุการณ์นะคะประจำข่าวเย็นของวันศุกร์ที่ 4 มกราคม 2562 ค่ะในช่วงนี้พบกับดรรณชาติบุษานคมดิฉันพัฒพิชาเมธากรเจริญค่ะแน่นอนว่าเราต้องเกาะติดสถานการณ์ของพายุปาบึกนะครับที่พัดถล่มเข้าสู่ฝั่งของพื้นที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วสถานการณ์ตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่เราก็ตามติดกันมาตั้งแต่ข่าวรอบวันทันเหตุการณ์ภาคเที่ยงนะฮะก็มีการรายงานกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาเองก็ได้ออกประกาศออกมาในฉบับที่ 18 ระบุอย่างชัดเจนนะครับว่าพายุปาบึกนั้นไปขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชในเวลา 12:45 นาทีที่ผ่านมาได้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างพอสมควรเหมือนกันจากรายงานในพื้นที่ที่มีการรายงานเข้ามานะครับเรื่องของต้นไม้โค่นล้มเรื่องของเสาไฟฟ้าที่หักโค่นกว่า 20 ต้นแล้วก็ล้มลงไปทับรถของประชาชนได้รับความเสียหายรวมถึงยังมีอุบัติเหตุของผู้ที่ขับรถไปชนต้นไม้จนได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตนั้นก็มีการรายงานเข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับพายุลูกนี้เนี่ยเคลื่อนตัวเข้าสู่ฝั่งของประเทศไทยด้วยความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เคลื่อนตัวต่อเนื่องไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะฮะด้วยความเร็ว18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็กรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็คาดการณ์กันไว้ว่าพายุลูกนี้เนี่ยหลังจากพัดเข้ามาอย่างพื้นที่ตรงนี้แล้วก็จะอ่อนกำลังลงเป็น depression แล้วก็จะเคลื่อนผ่านเข้าไปปกคลุมพื้นที่ต่อไปก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีใช่ค่ะซึ่งสุราษฎร์ธานีก็จะมีเกาะต่างๆอย่างเช่นเกาะสมุยนะคะแล้วก็อาจจะมีการกระจายตัวนะคะหมุนคลื่นไปที่บริเวณชุมพรนะคะดังนั้นในพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งที่อาจจะเจอผลกระทบในเรื่องนี้แต่มากน้อยนี้สุดแล้วแต่อีกเรื่องหนึ่งนะคะในขณะที่โลกโซเชียลตอนนี้ก็มีหลายท่านนะฮะที่อยู่ในพื้นที่เองก็ได้มีการแชร์ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่พายุขึ้นฝั่งนะฮะค่อนข้างจะแรงแล้วก็สูงมากทีเดียวรวมถึงคลิปที่มีการซัดเข้าไปถล่มแท่นขุดเจาะนะครับซึ่งเป็นแท่นขุดเจาะเพื่อส่งก๊าซของปตท.อยู่กลางทะเลลึกในอ่าวไทยเนี่ยนะครับพายุปาบึกซัดเข้าถล่มตั้งแต่ช่วง 6 โมงเช้าแล้วก็มีคลิปออกมาให้ได้เห็นหลังจากที่มีการอพยพเจ้าหน้าที่จากแท่นขุดเจาะไปแล้วเกือบทั้งหมดแต่ว่าก็ยังมีเจ้าหน้าที่ที่ประจำการอยู่บนแท่นขุดเจาะบางส่วนนะครับที่ถ่ายภาพนี้มาแล้วก็มาแชร์ในโลกโซเชียลกันเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันนะฮะทีละประเด็นแล้วก็ค่อยๆไล่เรียงสถานการณ์กันว่าหลังจากที่พายุปาบึกพัดเข้าถล่มเริ่มจากพื้นที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับโดยตอนนี้นะครับหลายพื้นที่ก็เร่งอพยพประชาชนรวมถึงผู้ป่วยติดเตียงให้อยู่ในที่ปลอดภัยครับหลังจากที่อิทธิพลของพายุปาบึกพัดเข้าถล่มในพื้นที่ทำให้มีฝนตกหนักและก็คลื่นลมแรงครับเมื่อเวลาประมาณ 12:30 นาทีที่ผ่านมานะครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกประกาศเตือนภัยว่าพายุโซนร้อนปาบึกได้พัดเข้าถล่มนะครับเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณระหว่างอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วเวลา 12:45 นาทีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็ว18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโดยลมก็พัดแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวในพื้นที่สังเกตเห็นได้ชัดว่าใน6อำเภอชายฝั่งทะเลของอ่าวไทยทั้งช่วงอำเภอปากพนังอำเภอหัวไซอำเภอท่าสาราอำเภอศรีชนอำเภอขนอมแล้วก็อำเภอเมืองนั้นมีต้นไม้นะครับที่ล้มขวางถนนรวมถึงเกิดไฟดับในหลายพื้นที่ครับขณะที่บริเวณชายฝั่งทะเลเนี่ยที่อำเภอหัวไซระดับคลื่นความสูง 2-3 เมตรทีเดียวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของศูนย์กลางของพายุเนี่ยยังเคลื่อนมานะฮะไม่ถึงจุดนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.และเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในอำเภอหัวไซครับมีการนำรถยนต์พร้อมกับสัญญาณไฟกระพริบประกาศเตือนให้ชาวบ้านที่ยังไม่อพยพออกจากบ้านเนี่ยให้รีบอพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยในทันทีเป็นการด่วนครับเพราะว่าลมพายุแล้วก็คลื่นเริ่มที่จะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ในขณะที่ศูนย์อพยพที่ศาลาประชาคมที่อำเภอหัวไซนะครับสามารถรับผู้อพยพได้จำนวน500 คนเท่านั้นซึ่งขณะนี้ก็ไม่สามารถที่จะรองรับผู้อพยพได้อีกแล้วไม่เพียงพอนะครับจะต้องย้ายไปที่ศูนย์อพยพที่ปลอดภัยอื่นๆสถานการณ์ค่อนข้างที่จะฉุกละหุกพอสมควรทีเดียวครับซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายจะต้องเร่งทำงานอย่างเต็มที่เพื่อแข่งกับเวลารวมถึงลมพายุที่พัดเข้ามาถล่มอย่างพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างเต็มที่ครับขณะที่จังหวัดสงขลานะคะชาวบ้านที่อยู่ติดริมทะเลค่ะเริ่มถูกน้ำท่วมเช่นในพื้นที่หมู่ที่1ตำบลปากแตะอำเภอระโนดนะคะมีบ้านเรือนของชาวบ้านในชุมชนค่ะประมาณ10หลังถูกน้ำทะเลซัดเข้ามาท่วมบ้านรวมทั้งน้ำคลองที่หนุนเข้ามาเพิ่มเนื่องจากว่าไม่สามารถจะไหลลงทะเลได้ชาวบ้านก็ต้องอพยพไปอาศัยอยู่ที่ศูนย์อพยพชั่วคราวค่ะซึ่งในขณะนี้ภาพรวมของสถานการณ์ก็ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะเพราะว่าทั้งคลื่นลมที่ยังคงมีกำลังแรงเพิ่มขึ้นโดยในพื้นที่อำเภอระโนดนะคะที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบหนักที่สุดค่ะขณะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับกำลังทหารจากมณฑลทหารบกที่15ครับขออภัยครับมณฑลทหารบกที่45และทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่46ได้เข้าไปช่วยเหลืออพยพพี่น้องประชาชนที่ชุมชนเกาะแรดเพื่อเข้าไปพักที่ศูนย์โรงเรียนบ้านท้องอ่าวในตำบลดอนสักอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับหลังจากที่สภาพอากาศในพื้นที่ตรงนั้นมีฝนตกหนักมากขึ้นและสังเกตว่าน้ำทะเลเริ่มหนุนสูงและมีคลื่นลมแรงทำให้ต้องย้ายออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยก่อนนะครับล่าสุดครับทหารได้มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงออกจากพื้นที่เกาะแรดมายังศูนย์อพยพวัดเขาสุวรรณประดิษฐ์อย่างปลอดภัยในขณะที่น้ำทะเลก็เริ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับขณะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายวิชวุฒิจินโตก็ไปเยี่ยมนะฮะให้กำลังใจลงพื้นที่พร้อมกับสั่งการทุกหน่วยงานให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ครับไปดูภาพนะคะนาทีของพายุปลาบึกค่ะหอบคลื่นสูงนับ10 เมตรนะคะซัดแท่นขุดเจาะส่งก๊าซกลางทะเลอ่าวไทยค่ะโดยตลอดทั้งวันนี้แท่นขุดเจาะกลางอ่าวไทยยังคงมีคลื่นสูงและมีลมแรงนะคะวันนี้ผู้ใช้งาน Facebook ที่ชื่อว่าสิรินะคะได้มีการเผยแพร่คลิปบันทึกภาพนาทีสุดระทึกขณะที่พายุโซนร้อนปลาบึกได้พัดผ่านแท่นขุดเจาะส่งก๊าซฐานปฏิบัติงานของปตท.บริเวณกลางทะเลอ่าวไทยเมื่อเช้าวันนี้เวลาประมาณ 6:30 น.โดยหอบเอาคลื่นที่มีความสูง 6-8 เมตรซัดเข้ากับแท่นทั้งนี้นะคะแท่นดังกล่าวยังคงมีเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งอยู่ประจำการดูแลไว้หลังจากที่ได้ทำการอพยพเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ขึ้นฝั่งไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะสังเกตดูจากภาพแล้วค่อนข้างจะน่ากลัวทีเดียวนะครับนี่คือพื้นที่ที่เป็นแท่นขุดเจาะส่งก๊าซนะครับอยู่กลางทะเลอ่าวไทยเลยนะฮะซึ่งคลื่นเนี่ยสูง 6-8 เมตรทีเดียวคือที่เราเห็นเนี่ยถ่ายจากระยะไกลมากนะครับแล้วก็แท่นนี้ใหญ่มากๆด้วยนะฮะยังได้รับอิทธิพลจากพายุเนี่ยนะครับขณะนี้นี่คือภาพเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา 6:30 น.ก่อนที่พายุจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาพัดเข้าสู่ฝั่งพื้นที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับขณะที่ล่าสุดท่านปลัดกระทรวงพลังงานครับบอกว่าเรื่องของแหล่งปิโตรเลียมเนี่ยนะครับที่อยู่กลางทะเลพายุปลาบึกตอนนี้ได้เคลื่อนผ่านแหล่งปิโตรเลียมอาทิตย์ไปแล้วนะครับโดยยืนยันว่าจะดูแลด้านความมั่นคงของระบบพลังงานในภาคใต้ทุกด้านแหละครับเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องของกระแสไฟฟ้าที่จะเป็นปัญหาขัดข้องนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมดครับท่านปลัดกระทรวงพลังงานนายกุลิศสมบัติสิริบอกว่าขณะนี้พายุโซนร้อนปลาบึกได้เคลื่อนตัวผ่านแหล่งปิโตรเลียมอาทิตย์ไปแล้วซึ่งในแหล่งปิโตรเลียมอาทิตย์นี้ครับยังมีพนักงานส่วนหลักอยู่12 คนที่ยังทำงานผลิตก๊าซธรรมชาติตามปกติส่วนแหล่งบงกฎนะครับที่หยุดผลิตก๊าซ600 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันถ้าหากเหตุการณ์เป็นปกติก็จะส่งเจ้าหน้าที่กลับไปผลิตโดยเร็ว
โดยคาดว่าน่าจะกลับไปเริ่มผลิตได้ในวันที่ 6 มกราคมนะครับก็คือวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้คุณกุลิศปลัดกระทรวงพลังงานยังยืนยันว่าได้ดูแลความมั่นคงครับทั้งในเรื่องของน้ำมันไฟฟ้าก๊าซในพื้นที่ภาคใต้ให้เพียงพอกับความต้องการโดยในส่วนของเกาะต่างๆนั้นถ้าหากสามารถขนส่งน้ำมันไปได้หลังจากที่พายุได้ผ่านไปแล้วก็จะได้เน้นย้ำให้ขนส่งน้ำมันไปบริการตามหมู่เกาะนะครับโดยเร็วเลยครับส่วนการสำรองและจำหน่ายเชื้อเพลิงก็ยังคงมีเพียงพอไม่จำเป็นจะต้องกักตุนแต่อย่างใดท่านปลัดพลังงานว่าอย่างนั้นขณะที่ท่านรองผู้ว่าการระบบส่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.ครับคุณเริงชัยคงทองบอกว่าอิทธิพลของพายุปาบึกที่กำลังเคลื่อนตัวผ่านประเทศไทยในช่วงนี้ทำให้ผู้ผลิตต้องลดการจ่ายก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยลงกฟผ.เองจึงออกมาตรการดูแลความมั่นคงระบบไฟฟ้าในพื้นที่ภาคใต้ทุกด้านอย่างเช่นเตรียมความพร้อมในการเดินเครื่องโรงไฟฟ้าที่ใช้น้ำมันเตาเป็นเชื้อเพลิงรวมถึงเพิ่มการผลิตโรงไฟฟ้าที่รับก๊าซจากฝั่งตะวันตกและการซื้อไฟฟ้าจากสปป.ลาวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับนี่คือมาตรการที่มีอยู่และก็เตรียมการไว้ขณะที่ระบบส่งกำลังส่งกระแสไฟฟ้าก็จะดูแลระบบส่งไฟฟ้าเชื่อมโยงภาคกลางถึงภาคใต้เป็นพิเศษครับด้านเชื้อเพลิงมีการจัดเตรียมน้ำมันสำรองสำหรับผลิตไฟฟ้าเพื่อทดแทนกรณีที่การส่งจ่ายก๊าซธรรมชาติจำเป็นจะต้องลดกำลังการผลิตหรือว่าเกิดขัดข้องและยังได้ประสานการรับซื้อไฟฟ้าจากประเทศมาเลเซียด้วยถ้าหากมีความจำเป็นนะครับรวมถึงจะร่วมติดตามสถานการณ์ผ่านศูนย์เฉพาะกิจเฝ้าระวังสถานการณ์ฉุกเฉินของกระทรวงพลังงานอย่างใกล้ชิดเพื่อดูแลให้การจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและไม่เกิดปัญหาครับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะตั้งศูนย์ Data Center ติดตามความเคลื่อนไหวของพายุปาบึกเตือน15จังหวัดภาคใต้ค่ะให้เฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักลมแรงพร้อมกับไลฟ์สดไปยังศูนย์พักพิงฉุกเฉินระดับสากลที่วิทยาเขตชุมพรค่ะสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือว่าสจล.ตั้งศูนย์ติดตามความเคลื่อนไหวของพายุปาบึกนะคะ Data Center ซึ่งจากผลการติดตามทิศทางการเคลื่อนของพายุปาบึกด้วยระบบพยากรณ์อากาศและแอปพลิเคชัน WMAP นะคะมีความแม่นยำและมีความละเอียดสูงที่สุดรายเขตปกครองในเขตภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนตลอดจนข้อมูลเตือน15จังหวัดภาคใต้ค่ะให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักสำหรับผู้ที่อาจได้รับผลกระทบสจล.เปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัยจากพายุปาบึกรองรับได้500คนในวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรเพื่อช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในพื้นที่เป็นศูนย์กลางการประสานงานอาสาสมัครจากหน่วยงานต่างๆรวมถึงประชาชนจิตอาสาโดยระหว่างการแถลงข่าวนะครับก็มีการไลฟ์สดด้วยครับเพื่อเป็นการพูดคุยกับดร.วัฒนชัยพงนาท่านรองอธิบดีท่านรองอธิการบดีนะครับวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังในฐานะที่ท่านก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานและที่พักฉุกเฉินผู้ประสบภัยพายุโซนร้อนปาบึกโดยระบุนะครับว่าทางสจล.ก็ได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานและที่พักฉุกเฉินผู้ประสบภัยพายุโซนร้อนปาบึกตั้งแต่วันที่2 มกราคมที่ผ่านมาภายในสจล.วิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์บริเวณชั้น1ถึงชั้น3ครับอาคารเฉลิมพระเกียรติพร้อมกับเร่งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่รับทราบโดยศูนย์ดังกล่าวนั้นสามารถรองรับผู้อพยพได้ประมาณ500คนพร้อมกับมีอุปกรณ์ยังชีพนะครับที่จำเป็นก็คือฟูกสำหรับผู้พักพิงชั่วคราวมีศูนย์พยาบาลแล้วก็สถานที่พักฟื้นมีการเปิดครัวนะครับพร้อมกับปรุงอาหารให้3 มื้อมีน้ำประปาแล้วก็มีกระแสไฟฟ้าสำรองด้วยครับ
สำหรับระบบพยากรณ์อากาศนะคะ WMAP จะสามารถพยากรณ์อากาศที่มีความแม่นยำสูงถึง 85% และมีความละเอียดสูง ดูเป็นรายชั่วโมงทั้งล่วงหน้าและปัจจุบัน ดูปริมาณฝนที่ตกว่ามีกี่มิลลิเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แล้วก็ดูเป็นรายเขตการปกครอง สามารถระบุตำแหน่งแล้วก็เวลาที่หยาดน้ำฟ้าจะตกควบคู่กับการให้ผลการพยากรณ์พายุหมุนได้ล่วงหน้า 5.5 วัน ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยุโรป จากการสังเกตของดาวเทียมคลื่นมิลลิมิเตอร์เวฟนะคะแบบ passive แล้วก็ดาวเทียมค้างฟ้าอินฟราเรดแบบ passive โดยการใช้อัลกอริทึม AMP แล้วก็ JPP ซึ่งอัลกอริทึม AMP ถือว่าเป็นอัลกอริทึมแรกของโลกที่มีความถูกต้องแม่นยำที่ดีที่สุดในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามผู้ประสบภัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับศูนย์ประสานงานที่พักฉุกเฉินผู้ประสบภัยพายุโซนร้อนปะบึกภายในสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้ที่เบอร์ประสานงานทั่วไป 077-506-410 แจ้งเหตุฉุกเฉิน 083-066-5373 และ 088-757-4847 ค่ะต้องใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยให้เป็นประโยชน์นะครับไปต่อกันที่ทำเนียบรัฐบาลกันบ้างนายกรัฐมนตรีก็เป็นห่วงประชาชนในพื้นที่นะครับโดยบอกว่าถ้าหากมีเหตุจำเป็นแล้วก็เร่งด่วนก็จะเปิดทำเนียบรัฐบาลในตลอดช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ครับเพื่อเรียกประชุมสั่งการด้วยตนเองทันทีครับเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับคุณพุทธิพงศ์ปุณกันรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีวันนี้แถลงออกมาบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นได้เฝ้าติดตามสถานการณ์พายุปาบึกอย่างใกล้ชิดนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยท่านนายกยังไม่เรียกหน่วยงานประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพราะว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับอีกทั้งท่านนายกรัฐมนตรีก็ห่วงใยสถานการณ์ในปัจจุบันทั้งเรื่องของการอพยพประชาชนในพื้นที่การอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ต้องย้ายออกจากพื้นที่อันตรายรวมไปถึงการดูแลนะครับโดยเฉพาะน้องๆเด็กๆแล้วก็ผู้สูงอายุเป็นพิเศษส่วนด้านสาธารณสุขนั้นทางโรงพยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ก็ได้ให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันคุณพุทธิพงศ์บอกว่ามีการคาดการไว้นะครับว่าพายุปาบึกจะเข้ามาถึงชายฝั่งนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชและความเร็วของพายุก็ยังคงน่าเป็นห่วงโดยที่นายกรัฐมนตรีมีความมั่นใจในการเตรียมแผนครอบคลุมในทุกมิติทั้งการรองรับอพยพประชาชนในพื้นที่รวมถึงการลงพื้นที่ทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทั้งจากส่วนกลางเองแล้วก็ส่วนท้องถิ่นและยังได้ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องไม่ได้นิ่งนอนใจและถ้าหากมีความจำเป็นขึ้นจริงๆนะครับจะมีการเรียกประชุมทั้ง16จังหวัดเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งส่วนกรณีที่จะมีการเปิดทำเนียบเพื่อรับข้อมูลทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นั้นคุณพุทธิพงศ์บอกว่าถ้ามีเหตุจำเป็นล่ะครับแล้วก็เร่งด่วนพลเอกประยุทธ์จะมาบัญชาการสถานการณ์แล้วก็ดูแลสถานการณ์ด้วยตนเองซึ่งตอนนี้ก็ได้สั่งการไปยังทีมงานส่วนกลางที่เกี่ยวข้องให้เตรียมข้อมูลให้พร้อมเพื่ออัปเดตให้ทันสถานการณ์รวมถึงข้อมูลของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ให้รวบรวมมาให้พร้อมในการเรียกประชุมทันทีถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงวันหยุดราชการก็ตามครับเสาร์อาทิตย์นี้ท่านนายกจะเข้ามาบัญชาการเหตุการณ์ที่ครับนี่ก็มีการพูดถึงในเรื่องนี้นะครับว่าท่านนายกก็ติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วถ้ามีความจำเป็นก็จะเข้ามาดูแลแล้วก็บัญชาการดูแลเป็นเรื่องสถานการณ์นี้ด้วยตัวเองนะครับก็มีการให้ทางทีมงานนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งหมดได้เตรียมพร้อมท่านนายกสามารถที่จะเรียกประชุมนะครับติดตามแล้วก็ติดตามสถานการณ์ทั้งในพื้นที่แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในส่วนกลางนะครับก็เตรียมพร้อมที่จะสามารถเรียกประชุมได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ตามนะครับก็เดี๋ยวผมจะแจ้งให้สื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนได้ทราบอีกทีได้มีการหารือกันในบ่ายนี้แล้วก็พรุ่งนี้ด้วยนะครับว่าถ้ามีความจำเป็นท่านก็คงจะติดตามด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
ในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าค่ะมาดูเรื่องของกกต.ออกมาพูดถึงนะคะในกรณีเรื่องเลื่อนการเลือกตั้งเลื่อนไม่เลื่อนอย่างไรมีการพิจารณาไปแค่ไหนอย่างไรแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ